เด็กชายศาสดาจากปาลีวันนี้จะมาเสนอคำว่าน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาความหมายโอกาสของใครหรือจังหวะดีของใครฝ่ายนั้นก็ย่อมชนะความหมายอย่างเดียวกันกับคำว่าดีใครทีมัน